แต่งรถกับแต่งเมียพี่เลือกอะไรคะแต่งรถดีกว่าครับใช้คำว่าดีกว่าด้วยแต่งรถกับแต่งหนูพี่เลือกอะไรแต่งรถครับแต่งรถครับแต่งหนูไหมแล้วแต่ครับแต่งรถครับ แต่งรถทำไมอ่ะมันก็จะมีความสุขกว่าครับ มีความสุขกว่าอันนี้คุณพี่แต่งงานยังคะแต่งแล้วครับแต่งรถครับทำไมไม่มีใครเลือกแต่งเมียเลยอ่ะทำไมอ่ะแต่งเมียไม่ได้ครับทำไมอ่ะคะทำไมแต่งเมียไม่ได้เงินอยู่กับเมียเงินอยู่กับเมียเงินอยู่กับเมียเลยแต่งเมียไม่ได้แต่งรถอยู่แต่งรถอีกแยะแต่งรถครับแต่งรถครับไม่มีใครแต่งเมียบ้างเลยอ่ะทำไมอ่ะรถมันไม่มีการบ่นครับแต่งรถครับแต่งรถทำไมอะคะไม่อยากแต่งไม่อยากแต่งเมียอันนี้แต่งงานยังแต่งแล้วครับอ๋อก็เลยเป็นเหตุผลของเขาว่าแต่งรถดีกว่าแต่งเมียใช่ไหมโอ้รถคุณพี่รู้จัก WD-40 ไหมคะรู้จักครับมันเป็นตัวหล่อลื่นอะไรเงี้ยครับพอเรามาใช้ตัวนี้เรารู้สึกว่าโอเคมันตอบโจทย์ได้ดีกว่าประมาณนั้น